ท่านผู้เจริญในธรรมทั้งหลายธรรมวินัยจากพระโอษฐ์ธรรมะเพื่อความพ้นทุกข์บรรยายโดยพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสธิพโลวัดนาป่าพงพระศาสดาบอกว่ามโนเป็นอนัตตาไล่ความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตามาหมดเลยว่าอะไรเป็นอนัตตาบ้างผู้ใดกล่าวว่ามโนเป็นอัตตาคำของผู้นั้นไม่ควรมโนย่อมปรากฏแม้ความเกิดแม้ความเสื่อมสิ่งใดแลปรากฏแม้ความเกิดแม้ความเสื่อมสิ่งนั้นต้องกล่าวได้อย่างนี้ว่าอัตตาของเราเกิดขึ้นและเสื่อมไปเพราะฉะนั้นคำของผู้ที่กล่าวว่ามโนเป็นอัตตานั้นจึงไม่ควรด้วยประการฉะนี้มโนจึงเป็นอนัตตาดังนั้นอนัตตาจึงหมายถึงสิ่งที่มีการเกิดขึ้นและมีความเสื่อมไปนั่นเองอย่างที่เคยบอกไว้นะว่าเหตุปัจจัยของอนัตตาก็คือการที่มันดับเหตุปัจจัยของอนัตตาคือการที่มันเสื่อมนะมีพระสูตรหนึ่งที่โยงอนัตตากับความเสื่อมนะว่าสิ่งใดที่เป็นอาพาธสิ่งนั้นจะเป็นอนัตตาอันนี้ก็จะโยงอนัตตาถึงสิ่งที่เกิดแล้วก็สิ่งที่เสื่อมนะอีกพระสูตรหนึ่งก็จะบอกว่าสิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตาดังนั้นอนัตตาเนี่ยโยงทั้งความเกิดความเสื่อมและความดับโยงหมดเลยเหตุปัจจัยของอนัตตาก็คือเกิดและเสื่อมแล้วก็ดับถ้ารวม3พระสูตรนี้นะดังนั้นสิ่งที่จะพูดว่าเป็นอนัตตาได้สิ่งนั้นต้องมีการเกิดสิ่งที่จะพูดว่าเป็นอนัตตาได้สิ่งนั้นต้องมีการเสื่อมสิ่งที่จะพูดว่าเป็นอนัตตาได้สิ่งนั้นต้องมีการดับดังนั้นอสังขตาธาตุเนี่ยไม่มีการเกิดปรากฏดังนั้นอสังขตาธาตุก็จะเป็นของเกิดไม่ได้อสังขตาธาตุเป็นของเสื่อมไม่ได้พระเจ้าบัญญัติเองว่าอสังขตาธาตุเนี่ยนะไม่ปรากฏมีการเกิดนะเมื่อการเกิดไม่มีปรากฏขึ้นเนี่ยการเสื่อมก็มีไม่ได้เมื่อการเสื่อมมีไม่ได้ความดับก็มีไม่ได้เมื่อเกิดเสื่อมดับไม่มีนะสภาพธรรมนั้นก็เป็นอนัตตาไม่ได้นะดังนั้นสภาพธรรมที่เป็นอนัตตาจึงมีเฉพาะฝ่ายสังคตาธาตุนะหรือสังคตธาตุหรือสังคตธรรมอสังคตะนะก็ใช้คำว่าธรรมเหมือนกันนะแต่เป็นธรรมฝ่ายไม่เกิดก็เรียกได้หลายอย่างนะสังคตะอสังคตะเนี่ยเรียกได้ทั้งเรียกพระองค์มีสั้นๆก็เรียกนะสังคตะเฉยๆอสังคตะหรือสังคตาธาตุอีกฝั่งก็อสังคตาธาตุนะหรือเรียกว่าสังคตธรรมอีกฝั่งนึงก็อสังคตธรรมนะและคำที่ใช้แทนกันก็จะต้องไปดูในพระสูตรต่างๆเช่นสังคตาธาตุเนี่ยก็จะมีคำเช่นสิ่งนี้มันจะเป็นชาตัสสะคือเกิดนะได้เกิดภูตัสสะได้เป็นนะกะตัสสะได้ถูกอะไรทำสังคตัสสะได้ถูกอะไรปรุงส่วนถ้าเป็นอสังคตาธาตุมันจะเป็นอชาตังไม่เกิดอภูตังไม่เป็นอกะตังไม่ถูกอะไรทำอสังคตังไม่ถูกอะไรปรุงนี่คือมันตรงข้ามกันอย่างนี้มันก็เป็นธรรมเหมือนกันนะการที่ใช้คำว่าต่างคนต่างใช้คำว่าธรรมะเป็นธรรมะเหมือนกันแล้วจะบอกว่าสิ่งที่เป็นธรรมจะต้องมีเกิดด้วยเหมือนกันไม่ใช่เพราะพระเจ้าแยกธรรมะฝ่ายเกิดกับฝ่ายไม่เกิดออกสิ่งที่เป็นธรรมจะต้องมีเสื่อมเหมือนกันไม่ใช่เพราะพระเจ้าแยกธรรมะฝ่ายเสื่อมกับฝ่ายไม่มีเสื่อม
สิ่งที่ใช้คำว่าธรรมะธรรมทอเรามาทำเหมือนกันเนี่ยจะต้องมีดับเหมือนกันไม่ใช่อีกเพราะสังคตะเป็นธรรมะฝ่ายดับส่วนอสังคตะเป็นธรรมะฝ่ายไม่มีดับนะสิ่งที่เป็นธรรมจะต้องมีอนัตตาเหมือนกันก็ไม่ใช่เพราะว่าฝั่งหนึ่งนะเป็นอนัตตาอีกฝั่งหนึ่งไม่ได้บอกว่าเป็นอนัตตานะเพราะเหตุปัจจัยของมันไม่มีดังนั้นคำว่าธรรมะธรรมเนี่ยมันไม่ได้เป็นตัวยืนยันว่าถ้าเป็นธรรมะจะต้องมีเกิดเหมือนกันเท่านั้นนะธรรมะไม่ฝั่งไม่เกิดก็มีที่เป็นธรรมะจะต้องเสื่อมเหมือนกันเท่านั้นไม่ใช่ที่ไม่เสื่อมก็มีนะที่เป็นคำว่าธรรมะจะต้องมีดับเหมือนกันก็ไม่ใช่ที่ไม่ดับก็มีที่เป็นธรรมะจะต้องเป็นอนัตตาเหมือนกันก็ไม่ใช่ที่ไม่เป็นอนัตตาก็มีที่เป็นอนัตตาก็มีเนี่ยเราต้องดูการแยกกลุ่มการจัดกลุ่มของพระศาสดาดังนั้นถ้าเราเอาหยิบตรรกะคำว่าธรรมะนะถ้าเป็นธรรมะก็จะต้องเป็นเสื่อมเหมือนกันดับเหมือนกันไม่ใช่นะหรือเป็นอนัตตาเหมือนกันไม่ใช่แม้แต่คำว่าเนตังมะมะเนโสมัสมินะเมโสอัตตาเนี่ยอันเนี้ยใช้กับอะไรใช้กับฝั่งสังคตาธาตุใช้กับฝั่งสังคตะเหตุผลเพราะอะไรดูเวลาพระเจ้าตรัสปฏิปทาเพิกถอนความสำคัญมั่นหมายในสิ่งทั้งปวงเวลาใช้กับอสังคตะเนี่ยคำหนึ่งที่จะหายไปก็คือนะเมโสอัตตาเพราะว่าฝั่งอสังคตะมันไม่มีตัวดังนั้นปฏิปทาการเพิกถอนหรือปฏิปทาการดับซึ่งสักกายะเนี่ยนะเนตังมะมะเนโสมัสมินะเมโสตาเนี่ยมันจะมาใช้กับฝั่งอสังคตะทั้งหมดไม่ได้นะมันจะต้องดึงออกไปอันหนึ่งนะก็คือดึงนะเมโสอัตตาออกไปแต่สิ่งที่ใช้ได้มีสองอันคือนั่นไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราอันเนี้ยดังนั้นลองดูว่าปฏิปทาถึงความดับไม่เหลือแห่งสักกายะเนี่ยกับปฏิปทาเพิกถอนความสำคัญมั่นหมายในสิ่งทั้งปวงที่ใช้ถึงนิพพานเนี่ยที่ใช้กับนิพพานเนี่ยมีอะไรที่เหมือนมีอะไรที่ต่างความต่างกันคือนะเมโสอัตตาไม่มีปฏิปทาเพิกถอนไม่มีนะเมโสอัตตาปฏิปทาดับสักกายะมีนะเมโสอัตตานะนี่คือความไม่เหมือนเหตุผลเพราะว่าฝั่งนี้มีตัวฝั่งนี้ไม่มีตัวความเหมือนกันคือสองอันคือนั่นไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเรานะไปดูตัวเพิกถอนเนี่ยไม่สำคัญซึ่งนิพพานนะไม่สำคัญในนิพพานไม่สำคัญโดยความเป็นนิพพานนะตัวเองเป็นนิพพานเนี่ยก็ไม่ใช่ไม่สำคัญมั่นหมายนะนิพพานว่าของเรานะดังนั้นนิพพานเป็นเรานิพพานของเราเนี่ยไม่ใช่จะมาเหมือนกับฝั่งนี้ว่าขันธ์ห้าเป็นเราขันธ์ห้าของเราขันธ์ห้าเป็นเราไม่ใช่สองอันนี้เหมือนกันเห็นนะ แต่พออันที่สามนั่นไม่ใช่ตัวตนของเราฝั่งนี้จะไม่มีแล้ว พระเจ้าจะดึงออกเพราะฝั่งนี้ไม่มีตัวตัวตนเนี่ยมีได้เพราะอะไรเพราะเกิดปรากฏเกิดต้องปรากฏตัวจึงมีถ้าเกิดไม่ปรากฏเนี่ยมีตัวไม่ได้ตัวตนจะไม่มีนะดังนั้นคำว่าอนัตตาไม่ใช่ไม่มีตัวตนอนัตตาหมายถึงตัวตนมีแล้วตัวตนมันหายไปแยกดีๆนะไม่ใช่มันไม่มีตัวเลยนะ
แต่ฝั่งเนี้ยเมื่อเกิดไม่ปรากฏเนี่ยตัวไม่มีเลยตัวไม่มีเลยเมื่อตัวไม่มีเลยเนี่ยอนัตตามีไม่ได้ฝั่งนี้ฝั่งที่เกิดไม่ปรากฏเนี่ยนะเพราะตัวไม่มีตั้งแต่แรกการที่ตัวมีแล้วมีสักพักหนึ่งแล้วเสื่อมแล้วหายไปเนี่ยดังนั้นมันจะมีทิฏฐิฝั่งเนี้ยว่ามีเที่ยงแท้ถาวรจึงผิดเพราะเมื่อการเวลาผ่านไปมันจะไม่มีแต่ถ้าบอกว่าตัวไม่มีเลยก็ผิดอีกเพราะว่ามันจะมีการปรากฏขึ้นของตัวตนอยู่ตลอดนะดังนั้นมิจฉาทิฏฐิสองอย่างเนี่ยที่มักจะเกิดขึ้นเวลาอยู่กับสังสารวัฏเนี่ยก็คือสุดโต่งเลยสองฝั่งพระเจ้าจึงตรัสว่าอัตถิตาตัวเนี่ยมีเที่ยงแท้แน่นอนนะอันที่สองนัตถิตาตัวไม่มีเลยนะพระเจ้าบอกผิดทั้งคู่แต่ท่านบอกว่ามันจะเป็นอนัตตานะคือตัวมีขึ้นเสื่อมดับแต่นั้นอนัตตาเนี่ยเป็นมัชฌิมาปฏิปทาเนี่ยต้องเข้าใจคำนี้ให้ดีอนัตตาเนี่ยอยู่ตรงกลางระหว่างมีถาวรไม่เสื่อมไม่ดับมีแน่นอนกับไม่มีเลยนี่คือทิฏฐิฝั่งสังคตะนะสังคตาธาตุนะดังนั้นทิฏฐิแบบนี้พระเจ้าบอกเป็นสุดโต่งนะซึ่งไม่จริงนะเพราะธรรมชาติฝั่งนี้มีขึ้นตั้งอยู่หายไปดังนั้นอัตตาถ้ามีอัตตาแล้วจะบอกอัตตาเนี่ยมีถาวรเนี่ยผิดแน่นอนเพราะการที่จะมีอัตตาหรือการบัญญัติอัตตาเนี่ยมันจะบัญญัติจากการที่ต้องเกิดปรากฏแล้วมันจะค้านกับสัจจะความจริงว่าสิ่งที่เกิดแล้วไม่เสื่อมมีไหมไม่มีดังนั้นถ้า ไปบัญญัติว่าสิ่งที่เกิดเนี่ยไม่เสื่อมอยู่ถาวรเนี่ยมันจะผิดทันที เพราะมันขัดกับธรรมชาติตามความเป็นจริงของสิ่งที่เกิดดังนั้นธรรมชาติความเป็นจริงของสิ่งที่เกิดคือจะต้องเสื่อมความเป็นจริงของสิ่งที่เสื่อมมันจะต้องดับพระพุทธเจ้าก็จะรู้เหตุผลของพวกที่มีทิฏฐิแบบนี้ด้วยว่าคนที่มีทิฏฐิแบบนี้เนี่ยเขาเอามาจากอะไรนะเขาเอามาจากว่าสมัยที่คนพวกนี้เคยเป็นเทวดามาก่อนแล้วก็ตายจากเทวดาลงมาได้มาเกิดเป็นมนุษย์แล้วเขาก็ทำความเพียรเผากิเลสได้สมาธิระลึกชาติได้ว่าเขาเคยเป็นเทวดาแล้วก็เห็นว่าตอนที่เขาตายมาเนี่ยมีเทวดาบางพวกเนี่ยยังอยู่นะเขาก็เลยมองว่าบางอย่างเที่ยงบางอย่างไม่เที่ยงเขาคิดว่ามีเทวดาบางพวกเนี่ยเที่ยงแท้แน่นอนอยู่ตลอด แล้วก็บางพวกเนี่ยไม่เที่ยงจึงเกิดการบัญญัติความเป็นอัตตาว่ามีอัตตาที่เที่ยงแท้ถาวรก็จึงเป็นมิจฉาทิฏฐิอีกเช่นกันเป็นความเข้าใจผิดเพราะเหตุที่เขาเนี่ยระลึกชาติได้แล้วเนี่ยระลึกได้ไม่สุดเขาไม่รู้ว่าเทวดาที่ยังไม่ตายเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะตายแต่เพราะญาณอย่างรู้เขาไปไม่ถึงเขาจึงบัญญัติมาเท่าที่เขาเห็นและเขาคิดว่าสิ่งที่เขาเห็นน่ะมันสุดแล้วนี่ไงอันนี้แหละคือปัญหาของคนที่ได้ญาณทัศนะทั้งหลายแล้วก็เลยชอบออกมาบัญญัติว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะเพราะญาณทัศนะของตนเองนั้นไปไม่ได้ไกลนะไปไม่สุด
ดังนั้นก็จะมีอย่างแค่พรหมกายิกาเนี่ยเป็นจำนวนมากที่คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นอมตะนะอายุ1 กัปคิดว่าตัวเองเป็นอมตะไม่ตายนะเพราะมันนานมากพระเจ้าเคยไปบอกกับพรหมพวกนี้ว่ามีพรหมที่อายุมากกว่าเธอเนี่ย2 กัปเนี่ยอยู่ชั้นที่สูงกว่าเธอแล้วเธอก็ไม่เห็นเขาเพราะเขาละเอียดกว่าดังนั้นพวกปฐมฌานเนี่ยไม่เห็นทุติยฌานพวกทุติยฌานไม่เห็นตติยฌานพวกตติยฌานไม่เห็นจตุตฌานแล้วก็มีเทวดาที่สูงขึ้นไปพวกอรูปอีก4 ชั้นอีกคือโอ้โหมันมีสูงกว่าเธอเยอะมากเลยนะเธอแค่พรหมกายิกาเนี่ยอายุขัย1 กัปคิดว่าตัวเองไม่ตายแล้วอ่ะคิดว่าตัวเองอายุยืนมากแล้วนะคือมันก็นานจริงอ่ะมันนานจนแบบญาณอย่างรู้เข้าไปไม่ถึงนะเนี่ยการที่สัตว์โลกมีความเห็นต่างๆอย่างเงี้ยพระศาสดาก็เลยให้ฟังพระองค์เพราะพระองค์เนี่ยมีญาณอย่างรู้ที่ไม่มีประมาณนะรู้ได้เท่าที่ปรารถนาจะรู้ดังนั้นพระองค์ก็จะเห็นเทวดาในชั้นต่างๆนะแล้วก็บัญญัติออกมาว่าเทวดาชั้นไหนอายุขัยเท่าไหร่อย่างพรหมกายิกาก็อายุขัยแค่1 กัปอาภัสละ2 กัปสุภกินหะ4 กัปเวหพละ500 กัปนะอันนี้จบเทวดารูปภพหรือรูปสัญญานะขึ้นเทวดาอารูปภพหรืออรูปสัญญานะก็คือเทวดาชั้นอากาสานัญจายตนะพวกนี้อายุ 20,000 กัปนะเห็นไหมกระโดดจาก500เป็น 20,000นะเทวดาชั้นวิญญาณัญจายตนะพวกนี้ 40,000 กัปเทวดาขึ้นไปอีกชั้นอากินจัญญายตนะพวกนี้ 60,000 กัปนะเทวดาชั้นเนวสัญญานาสัญญายตนะเนี่ยผู้เจ้าไม่ระบุอายุนั่นแสดงอายุเนี่ยไม่แน่นอนแต่พวกที่ปราณีตกว่าก็จะอายุยืนกว่าเราก็บอกได้แค่ว่าอายุต้องเลย 60,000 กัปแต่จะเท่าไหร่ไม่รู้นะพวกนี้ก็จะจัดพวกเทวดาอารูปเนี่ยจัดเป็นกลุ่มเทวดาที่มีอายุยืนยาวมากบรรลุธรรมไม่ได้ถ้าไม่ได้เคยสร้างเหตุปัจจัยสมัยมนุษย์มานะว่าได้สดับคำของตถาคตแล้วเห็นการเกิดดับเนี่ยพวกเนี้ยจะหมดสิทธิ์ดังนั้นอย่างเช่นอาจารย์ของพระพุทธเจ้าที่เคยสอนสมาธิมาก่อนอุทกดาบทกับอาราดาบทเนี่ยพวกเนี้ยที่พระเจ้าจะไปโปรดแล้วตายไปก่อนพอตายไปก่อนปุ๊บเนี่ยเขาได้อัตภาพใหม่ไปแล้วไปอยู่เป็นเทวดาในสมาธิในขั้นที่เขาเชี่ยวชาญชำนาญก็จัดเป็นเทวดาที่มีอายุยืนยาวมากไปเข้ากับเหตุปัจจัยที่พระเจ้าบอกว่าเทวดาที่มีอายุยืนยาวเนี่ยไม่อาจบรรลุธรรมได้ไม่อาจประพฤติพรหมจรรย์ได้นะไม่อาจประพฤติมรรค8ได้ดังนั้นพระเจ้าจึงบอกว่าฉิบหายเสียแล้วนะจะมีคนถามทำไมพระเจ้าไม่ตามไปสอนก็บรรลุธรรมไม่ได้เพราะเขาอายุเขายาวมากนะสอนก็ไม่เข้านะดังนั้นการสอนนั้นต้องกลับมาที่เหตุปัจจัยของมนุษย์เป็นหลักก่อนแล้วถ้าไปได้เหตุปัจจัยตรงนั้นเนี่ยก็จะสามารถต่อยอดได้นะเห็นการเกิดดับได้แต่กว่าจะได้เนี่ยก็คือพระเจ้าบอกต้องยังประมาณอายุของเทวดาเหล่านั้นให้สิ้นไปแล้วถึงจะปรินิพพานนะก็นู่นนะยัน 20,000 กัปยัน 60,000 กัปนั่นแหละนะพวกเห็นเกิดดับ
แล้วไปได้สมาธิระดับอรูปพวกนั้นก็จะอายุยืนยาวเท่าที่ตัวเองมีนะแต่ก็ยังดีว่าหลังจากเมื่อยังประมาณอายุของเทวดาเหล่านั้นให้สิ้นไปแล้วก็จะปรินิพพานเพราะว่าได้เคยสร้างเหตุสมัยมนุษย์มานะได้เคยสดับนะหรือถ้ามีการเห็นการเกิดดับก็สามารถไปสุทธาวาสก็ได้อีกนะอันเนี้ยการสร้างเหตุปัจจัยสมัยมนุษย์เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากดังนั้นเราเป็นมนุษย์อยู่เนี่ยเราควรจะสร้างเหตุปัจจัยไว้ให้เยอะๆเหตุปัจจัยนั้นก็คือการสั่งสมสุตตะนี่ก็หนึ่งนะการประพฤติปฏิบัติเดินทางตามมรรคมีองค์8อันนี้ก็อีกแต่อย่างพระสูตรที่อ่านให้ฟังเมื่อเช้าเนี่ยเราจะเห็นว่าผู้ที่ตั้งใจฟังธรรมะเนี่ยสามารถบรรลุธรรมได้ในขณะที่ฟังธรรมเลยนะพระเจ้าบอกเวลาตั้งใจเงี่ยโสดลงสดับปุ๊บเนี่ยนิวรณ์5จะดับเมื่อนิวรณ์5ดับเนี่ยโพชฌงค์7ก็จะบริบูรณ์แล้วถ้าโพชฌงค์7บริบูรณ์เนี่ยแล้วใช้โพชฌงค์7ในลักษณะของอาศัยวิเวกวิราคะนิโรธน้อมไปเพื่อโวสักขะก็จะทำให้วิชาวิมุตติปรากฏขึ้นได้คือเหตุปัจจัยในการที่จะทำให้ได้นิพพานเนี่ยมันพร้อมแล้วตั้งแต่การฟังธรรมนิวรณ์5ดับโพชฌงค์7บริบูรณ์นะก็เหลือขั้นตอนเดียวคือวิชาวิมุตติบริบูรณ์ขั้นตอนตรงนี้ก็ต้องอาศัยวิเวกวิราคะนิโรธน้อมไปเพื่อโวสักขะความวิเวกในจิตของเขานั่นแหละวิราคะคลายความพอใจโวสักขะสลัดคืนนะดังนั้นคำว่าปฏิบัติเนี่ยมันเริ่มได้ตั้งแต่เริ่มนั่งฟังธรรมเลยนะแต่ถ้านั่งฟังธรรมแล้วยังไม่บรรลุเนี่ยพวกนี้ก็ต้องหลีกไปอยู่ผู้เดียวพระเจ้าก็จะมีบอกว่าหลังจากฟังธรรมแล้วเนี่ยให้หลีกออกทางกายหลีกออกทางจิตนะไปหาความวิเวกของเราเองแล้วก็เดินจงกรมสลับนั่งสมาธิไปนะดังนั้นคำว่าปฏิบัติเนี่ยมันได้ตั้งแต่เริ่มฟังธรรมไปเลยนะจนทั้งไปเดินจงกรมนั่งสมาธิไปไข้ควรทำไปตามฌาน1 2 3 4ไปเห็นการเกิดดับก็แตกออกไปแล้วแต่อินทรีย์ของแต่ละคนละอย่างที่พระเจ้าตรัสว่ามโนเป็นอนัตตาเนี่ยเมื่อมโนเป็นอนัตตาสักอย่างหนึ่งเนี่ยสิ่งที่ตามมาจากมโนเนี่ยก็ของปลอมหมดเลยพระเจ้าตรัสเนี่ยองค์ประกอบของผัสสะเนี่ยมโนธัมมังมโนวิญญาณมโนก็เป็นอนัตตาธัมมังก็เป็นอนัตตามโนวิญญาณเป็นอนัตตาธรรมชาติที่เกิดจากเหตุปัจจัยที่เป็นอนัตตาเนี่ยหรือเป็นของไม่เที่ยงเนี่ยจะเป็นสิ่งที่เที่ยงได้อย่างไรจะเป็นอัตตาเป็นตัวตนได้อย่างไรนะดังนั้นมันก็จะเป็นสิ่งที่แตกสลายทั้งหมดและสัตตานังเนี่ยเวลายึดเนี่ยมันจะยึดมโนก่อนเพราะมโนจะเหมือนสุริเยที่พุ่งเข้าไปหาฉากมันไม่ได้ยึดฉากก่อนไม่ได้ยึดผืนนาก่อนมันยึดเมล็ดพืชก่อนมันยึดความเป็นจิตมโนวิญญาณในจิตมโนวิญญาณด้วยกันเองก็ต้องมโนมาก่อนเพราะมโนมีวิญญาณเลยมีเพราะวิญญาณมีจิตเลยมี
เพราะนั้นมันก็อาศัยเหตุปัจจัยกันมานะดังนั้นถ้าเหตุปัจจัยต้นเนี่ยมันไม่ใช่ตัวตนถาวรแล้วเนี่ยไอ้ที่เหลือเนี่ยมันของปลอมหมดเลยนะมันเกิดดับได้ทั้งหมดส่วนกรรมก็อย่างที่บอกเป็นส่วนของผืนนากรรมที่เป็นส่วนของผืนนาเนี่ยมันเป็นกรรมมันเป็นธาตุตามธรรมชาติจริงๆไม่มีเจ้าของแต่เมื่อใดที่ผืนนานี้มีเมล็ดพืชไปตั้งนะผืนนานี้มีเมล็ดพืชไปตั้งมันจะมีเจ้าของทันทีนะการมีเจ้าของหรือกรรมที่มีวิญญาณไปตั้งอาศัยพระองค์จึงเรียกว่าเจตนานะดังนั้นเจตนาจึงหมายถึงวิญญาณไปตั้งในธาตุนั้นมันจะอยู่ในพระสูตรที่พระเจ้าทรงตรัสตอบกับพระอานนท์เรื่องของภพว่าภพมีได้ด้วยเหตุเพียงเท่าไหร่พระองค์ก็เลยอธิบายว่ากรรมคือผืนนาวิญญาณคือเมล็ดพืชตัณหาคือยางในพืชอวิชชาเป็นเครื่องกั้นของผู้ยึดติดมีตัณหาเป็นเครื่องผูกธาตุอันซามวิญญาณไปตั้งนะพบหมายอันเป็นภัยที่น่ากลัวจึงได้เกิดขึ้นบอกอานนท์นี้แหละคือเหตุปัจจัยของกามภพกามภพมีได้ด้วยเหตุเพียงเท่านี้พอจะบอกว่ารูปภพพระองค์ก็เริ่มใหม่ว่ากรรมคือผืนนาวิญญาณคือเมล็ดพืชตัณหาคือยางในพืชนะอวิชชาคือความไม่รู้เนี่ยเป็นเครื่องกั้นของผู้ยึดติดคือสัตตานังเนี่ยมีตัณหาเป็นเครื่องผูกธาตุปานกลางวิญญาณไปตั้งพบใหม่ก็ได้เกิดขึ้นพอเป็นธาตุปานกลางปุ๊บพระเจ้าก็จะบอกอานนท์รูปประพบมีได้ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ส่วนอันที่สามคือธาตุปราณีตก็จะบอกว่าอรูปประพบมีได้ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ที่เหลือตรัสเหมือนกันหมดดังนั้นเขตตังคือผืนนาไร่นาเนี่ยที่มีวิญญาณไปตั้งหรือมีเมล็ดพืชไปตั้งเนี่ยพระองค์เรียกว่าวิญญาณังปฏิทิตังคือวิญญาณไปตั้งพระองค์ดึงคำนี้ออกแล้วใส่คำว่าเจตนาปฏิทิตาปัฏฐนาปฏิทิตาเจตนาไปตั้งปรารถนาไปตั้งแทนคำว่าวิญญาณังปฏิทิตังนั่นแสดงว่าทุกครั้งที่เรามีเจตนานั่นคือวิญญาณเนี่ยได้ไปตั้งอาศัยในอารมณ์นั้นแล้วนะแล้วพระเจ้าตรัสอีกว่าเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรมดังนั้นคำว่ากรรมอีกนัยยะหนึ่งก็คือผืนนาที่ประกอบด้วยวิญญาณก็จะเป็นผืนนาที่มีเจ้าของนะตัวเจตนาตัววิญญาณที่สัตตานังนั้นยึดถือว่าวิญญาณเป็นตัวตนวิญญาณเป็นตนตนเป็นวิญญาณวิญญาณมีในตนตนมีในวิญญาณนั่นแหละเขาก็จะคิดว่าผืนนาเป็นของตนเหมือนกันผืนนานั้นเนี่ยมีรูปเวทนาสัญญาสังขารเขาก็เลยยึดถือว่ารูปเป็นตนตนเป็นรูปรูปมีในตนตนมีในรูปนี่คืออุปทานสี่เวทนาเป็นตนตนเป็นเวทนาเวทนามีในตนตนมีในเวทนาสัญญาเป็นตนตนเป็นสัญญาสัญญามีในตนตนมีในสัญญาสังขารเป็นตนตนเป็นสังขารสังขารมีในตนตนมีในสังขารนะวิญญาณเป็นตนตนเป็นวิญญาณวิญญาณมีในตนตนมีในวิญญาณนี่คือลักษณะของแง่มุมความยึดมั่นอุปทานความยึดมั่นถือมั่น4ลักษณะอุปทาน4เนี่ยต่างกันยังไงเนี่ยต้องไปนั่งสมาธิแล้วเอาไปไข้ควรเพราะมันบางมากมันละเอียดมากมันต่างกันนิดเดียวมันต้องนิ่งๆแล้วก็เอามาไข้ควรแล้วก็ถึงจะจับถึงความรู้สึกของมันได้ว่าอ๋อรูปเป็นตนเป็นอย่างนี้นะตนเป็นรูปรูปมีในตน
ตนมีในรูปเป็นอย่างเงี้ยมันนิดเดียวนะความต่างกันมันน้อยมากทั้งหมดแก้ได้ด้วยการเห็นการเกิดดับไปเรื่อยๆการเห็นเกิดเห็นดับเห็นเกิดเห็นดับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเห็นจิตมโนวิญญาณเกิดดับเนี่ย แก้ได้หมดเลยแก้ได้ทุกตัวทุกเรื่องนะแล้วการจะเห็นจิตมโนวิญญาณเกิดดับก็คือแค่อยู่กับลมหายใจเข้าออกอานาปานสติเพราะว่าผู้ที่รู้ลมก็คือจิตมโนวิญญาณนั่นเองดังนั้นเวลามีการเปลี่ยนแปลงจากลมหายใจไปคิดไปนึกเรื่องใดก็ตามเนี่ยจิตมโนวิญญาณดวงหนึ่งจะต้องดับดวงใหม่จะต้องเกิดนะคนละดวงกันทุกครั้งที่เปลี่ยนการรับรู้เนี่ยจิตคนละดวงกันแต่นั้นจิตมโนวิญญาณเนี่ยเป็นของใหม่ตลอดไม่มีของเก่าที่วิ่งไปอารมณ์นั้นอารมณ์นี้นะไม่ตายไม่มีจิตมโนวิญญาณไม่ดับไม่มีเป็นของเกิดดับเป็นอนัตตาเป็นของที่ไม่ใช่ของเราเป็นสิ่งที่เราต้องปล่อยวางแต่นั้นจะไม่มีว่าจิตของเราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เราต้องตัดแต่แรกเลยว่าจิตก็ไม่ใช่ของเราเวลาถ้าเราฟุ้งซ่านเรารำคาญขึ้นมาเมื่อไหร่ว่าทำไมจิตมันไม่นิ่งสักทีก็จิตมันไม่ใช่ของเราไงมันจะพัฒนาเป็นปัญญาขึ้นไปทันทีเลยว่าใช่แล้วไปทุกข์กับมันทำไมมันไม่นิ่งก็ไม่นิ่งก็ถูกแล้วมันไม่นิ่งของมันมันเป็นสัจจะความจริงที่ถูกแล้วไงเราก็จะได้ความละเอียดขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งเลยว่าเราเป็นผู้ดูจิตมโนวิญญาณดูความไม่นิ่งของมันแต่เราไม่ได้เป็นมันนะความละเอียดตรงนี้มันจะละเอียดขึ้นมาเรื่อยๆตามการดูของผู้เดินมรรคดังนั้นผู้เดินมรรคเนี่ยกำลังดูอะไรกำลังดูรูปเขาจะรู้สึกว่าจิตเป็นของเขาพอมาดูความคิดนะเขาก็จะเริ่มเข้าใจแล้วความคิดไม่ใช่ของเขาก็จะคิดว่าจิตเป็นของเขาพอเห็นจิตเปลี่ยนแปลงเกิดดับจิตไม่ใช่ของเราอีกแล้วนะก็จะเริ่มรู้ว่าเราไม่ใช่จิตมันจะถอยมาสู่ตัวละเอียดเข้าไปเรื่อยๆมันก็อยู่ที่คนนั้นเนี่ยกำลังเดินมรรคด้วยการดับอะไรนะดับตัวไหนแต่นั้นทุกอย่างต้องเอาอริยสัจสี่เข้าไปจับทั้งหมดเพราะมันคือสัจจะมันเป็นความเหมือนกันคุณจะมีความละเอียดของธาตุต่างกันแค่ไหนก็ตามแต่จะมีความเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งคือเกิดและดับเหมือนกันนะนั่นคือคุณสมบัติที่มันเป็นอย่างเดียวกันและสิ่งนี้จะทำให้เราเกิดปัญญาว่าธรรมชาติเหล่านี้ไม่ใช่ของเรานะก็ลองไปใคร่ควรข้อธรรมเหล่านี้ดูนะก็ฝากธรรมะให้กับพวกเราไว้นะประมาณนี้นะเป็นแก่นธรรมเป็นธรรมชั้นลึกแต่ก็คือสัจจะความจริงนั่นแหละนะเป็นความจริงที่มีอยู่ในทุกคนแล้วก็เห็นได้อยู่ตลอดเวลานะเพียงแต่ความรู้สึกว่าตัวตนเนี่ยมันมาบดบังแค่นั้นเองทำให้เราเนี่ยมองไม่เห็นไม่เข้าใจแต่ถ้าเราได้สดับในคำของพระองค์แล้วก็ได้ฝึกฝนทำไปเรื่อยๆเราจะเริ่มเข้าใจทีเล็กทีน้อยไปเรื่อยๆเองนะสุดท้ายนี้ก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ได้มาสั่งสมสุตตะในคำของตถาคตนะได้มาเยี่ยมเยียนภิกขุนะซึ่งเป็นเหตุปัจจัยของความไม่เสื่อมของอุบาสกอุบาสิกานะได้มาประพฤติธรรมธรรมจริยายะได้มาประพฤติสม่ำเสมอสมจริยายะได้มาสร้างกุศลกุศลกริยายะได้มาทำบุญปุญญกริยายะก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พวกเราได้รับอานิสงส์ตามที่พระผู้มีพระภาคได้ทรงบัญญัติไว้แล้วทุกประการให้ได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตการอันใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อร่วมกันเผยแผ่พุทธวจ
จนะ อนุโมทนา